ให้พ้นจากอิทธิพลมืดของอันธพาลที่มันข่มขู่คนไทยมานานแสนนานแล้วขอให้ไปช่วยลูกหลานนักศึกษาของเราวันนี้มันเปิดหน้ากันแล้วดังนั้นในฐานะพลเมืองดีขอแข่งโดยด่วนในขณะนี้ด้วยพี่น้องครับเหตุผลข้อที่สองพื้นที่ในกรุงเทพมหานครทุกเขตรวมทั้งที่รามคำแหงที่ตั้งของมหาวิทยาลัยคือเขตหัวหมากและที่ตั้งของสนามรัชมังคลาภิเษกถูกรัฐบาลนี้โดยสอรสประกาศเป็นพื้นที่ความมั่นคงเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องระงับเหตุไม่ใช่เข้าด้วยช่วยเหลืออันธพาลมารุมนักศึกษาและประชาชนผู้บริสุทธิ์ถ้าดำเนินการเช่นว่านั้นสอรสไม่เอาตำรวจระงับเหตุเข้าด้วยช่วยเหลือกลุ่มอันธพาลทั้งยิ่งลักษณ์ประชาพรหมนอกและอดุลแสงสิงแก้วคุณเจอคดีแน่นอนนี่คือตัวอย่างความลำเอียงที่เลวร้ายที่สุดในระบอบทักษิณการร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลชั่วตำรวจเลวและอันธพาลการเมืองสุดที่จะทนได้อีกต่อไปครับพี่น้องเราจะคอยสดับตรับฟังเหตุการณ์ที่รามคำแหงและถ้ามีสิ่งใดที่มวลมหาประชาชนจะดำเนินการพิทักษ์พลเมืองดีได้เป็นหน้าที่ของพลังส่วนดีของคนไทยทุกคนครับพี่น้องในเรื่องถัดมาเมื่อสักครู่นี้กำนันสุเทพเทือกสุบรรณได้บอกเราว่าสัญญาณโทรทัศน์ดาวเทียมทั้งบลูสกายและทีนิวมีปัญหาการดูโทรทัศน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ตมีปัญหาการใช้อินเทอร์เน็ตมีปัญหาผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่าตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วเราได้แจ้งพี่น้องมวลมหาประชาชนว่ามีกำลังตำรวจตชด.ยกพลเข้าไปที่สถานีดาวเทียมลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีพวกคุณทำอะไรเรารู้แล้วมีการเข้าไปกวนสัญญาณโทรทัศน์ดาวเทียมจานเล็กเป็นจานทึบที่เรียกว่าระบบ KU band ซึ่งใช้ดาวเทียม NSS 6ถูกรบกวนโทรทัศน์ดาวเทียมที่ใช้จานโปร่งสีดำและใช้ดาวเทียมไทยคม5ถูกรบกวนตัดขาดทั้งสองแบบฝีมือพวกมันพี่น้องครับแม้แต่กระทั่งอินเทอร์เน็ตซึ่งล่มไปบางส่วนตั้งแต่เมื่อตอนเย็นเราก็แปลกใจเพราะการเข้าควบคุมพื้นที่บริษัทกสทที่แจ้งวัฒนะนั้นเป็นสถานที่ของการทำงานฝ่ายธุรการเป็นการดำเนินการควบคุมพื้นที่ละมุนละม่อมไม่ให้กระทบใดๆแต่บัดนี้รู้แล้วมีกลุ่มที่แอบอ้างชื่อผู้ชุมนุมเข้าไปดำเนินการแล้วทำให้เกิดความเสียหายป้ายความผิดให้มวลมหาประชาชนฝีมือพวกมันแน่นอน
เดี๋ยวอีกสักครู่ฝ่ายของอันธพาลเสื้อแดงของรัฐบาลก็คงจะออกมาตอบโต้ว่ากลุ่มที่เข้าไปมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ขอให้รู้เลยว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นแบบเดียวกับที่สร้างข่าวเท็จว่าลูกชายนายกถูกเป่านกหวีดซึ่งสุดท้ายโรงเรียนออกมาบอกว่าไม่เป็นความจริงแต่ประการใดการต่อสู้กับรัฐบาลชั่วจะต้องเจอการสร้างข่าวเท็จแบบนี้บัดนี้บริษัทกสท.ได้กู้คืนอินเทอร์เน็ตกลับมาแล้วหลายส่วนไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของบริษัทไทยแอร์เวย์การบินไทยของเมเนเจอร์หรืออื่นๆและมวลมหาประชาชนจะเอาใจช่วยระบบการสื่อสารให้กลับมาโดยเร็วเพราะสหภาพอยู่กับพวกเราครับพี่น้องในวันพรุ่งนี้และคืนนี้เราคงจะเจอพฤติกรรมชั่วรอบกรุงเทพมหานครอีกมากเมื่อสักครู่นี้ท่านกำนันสุเทพก็ได้บอกแล้วว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อแดงถอดเสื้อแดงออกขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ทำเป็นถือธงชาติคาดสายเป็นสีธงชาติแล้วออกก่อกวนปั่นป่วนทั่วกรุงเทพตอบได้เลยไม่ใช่มวลมหาประชาชนแน่นอนถ้าประชาชนที่ไหนพบพฤติกรรมแบบนี้ทำหน้าที่พลเมืองดีจับส่งโรงพักจับส่งตำรวจแล้วไปคุมตัวเองด้วยเลยครับพี่น้องอย่าให้กระบวนการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนที่เดินมาด้วยความถูกต้องทั้ง31 วันไม่ว่าจะเป็นการยึดหลักอสิงหอิงสาสันติสงบเปิดเผยปราศจากอาวุธถูกต้องตามรัฐธรรมนูญต้องเสียไปเราต้องรักษาแนวทางนี้ไว้ให้มั่นคงครับพี่น้องในคืนนี้จะเป็นคืนประวัติศาสตร์ที่สำคัญ1 คืนก่อนที่จะถึง1 ธันวาคมวันแห่งชัยชนะของมวลมหาประชาชนเราจะอยู่ด้วยกันใครเหนื่อยนักพักก่อนบ้านอยู่ในกรุงเทพท่านไปพักได้แล้วภารกิจพรุ่งนี้จะเริ่มพร้อมกันดำเนินการพร้อมกันทุกจุดทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดทั่วประเทศสำหรับในกรุงเทพมหานครเราแบ่งการปฏิบัติการออกเป็น3 ส่วนครับพี่น้องส่วนที่1คือส่วนของศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะซึ่งเป็นที่มั่นสำคัญของกำนันสุเทพเทือกสุบรรณวันนี้เวทีศูนย์ราชการดำเนินการควบคุมพื้นที่ศูนย์ราชการบริษัทกสท.และ TOT รวมทั้ง DSI เบ็ดเสร็จเด็ดในวันพรุ่งนี้เวทีมวลมหาประชาชนที่แจ้งวัฒนะจะดำเนินการต่อเนื่องที่ประกาศได้ชัดเจนคือกระทรวงพาณิชย์ครับพี่น้องเวทีแจ้งวัฒนะส่วนที่นอกเหนือจากกระทรวงพาณิชย์จะมีการกำหนดเป้าหมายโดยเวทีแจ้งวัฒนะในวันรุ่งขึ้นซึ่งกำนันสุเทพบอกใบ้ไว้แล้วมีภารกิจให้ทำแน่นอนครับพี่น้อง
ในส่วนที่สองคือเวทีกระทรวงการคลังเวทีกระทรวงการคลังต้องนับถือน้ำใจของพี่น้องมวลมหาประชาชนและแกนนำที่อยู่ที่นั่นเพราะไม่ว่าจะมีข่าวออกมาสร้างความระทึกขวัญว่าจะมีการเข้าอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อคืนมีเฮลิคอปเตอร์มาบินวนส่องสปอตไลท์แต่มวลชนกระทรวงการคลังเข้มแข็งมั่นคงไม่มีถอยพี่น้องครับในวันพรุ่งนี้มวลชนมวลมหาประชาชนที่กระทรวงการคลังจะดำเนินการควบคุมพื้นที่กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณและขยายพื้นที่ต่อเนื่องถึงกรมประชาสัมพันธ์ที่อยู่ติดกันครับพี่น้องในส่วนถนนราชดำเนินซึ่งมีพื้นที่ย่อยแบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือของกองทัพธรรมและคปท.กองทัพธรรมกับคปท.จะรับผิดชอบพื้นที่ที่อันตรายที่สุดแต่ท้าทายในภารกิจประชาชนที่สุดคือเข้าควบคุมพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลครับพี่น้องทำเนียบรัฐบาลจะนำทีมโดยคปท.ในพื้นที่ส่วนของกองทัพธรรมกับคปท.นอกเหนือจากควบคุมทำเนียบรัฐบาลจะมีกำลังอีกส่วนหนึ่งเดินทางไปที่กระทรวงต่างประเทศครับพี่น้องต่อไปจะเป็นภารกิจของเวทีมวลมหาประชาชนราชดำเนินของเราตั้งใจฟังดีๆครับพี่น้องเวทีของเราจะรับผิดชอบพื้นที่สำคัญทั้งหมด9พื้นที่ด้วยกันครับพี่น้องนั่นแปลว่าเราจะขออาสาสมัครแบ่งออกเป็น9ส่วนและจะต้องคงอีกส่วนหนึ่งไว้รักษาเวทีที่ราชดำเนินไม่ให้เสื้อแดงเคลื่อนจากรัชมังคลามายึดที่นี่ต้องรักษาไว้ให้ได้อย่างมั่นคงครับพี่น้องผมเชื่อว่าเหตุการณ์ที่รามคำแหงจะทำให้เสื้อแดงหมดความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวต้องเลิกชุมนุมและไม่มีสิทธิ์เคลื่อนไหวภายในคืนนี้ครับพี่น้องครับแต่วันพรุ่งนี้หลังจากก้าวขบวนออกไปแล้วเวทีมวลมหาประชาชนราชดำเนินจะมีคนส่วนหนึ่งรักษาพื้นที่ผมกับคณะจะทำหน้าที่อยู่ที่นี่ทำหน้าที่2 อย่างสะสมมวลชนเพิ่มเติมส่งกำลังบำรุงส่งอาหารไม่ให้ขาดตกบกพร่องทุกจุดที่มีการเข้าควบคุมพื้นที่ครับพี่น้องที่สำคัญวันพรุ่งนี้เวทีมหาประชาชนที่ราชดำเนินจะต้องดำเนินการแจ้งข่าวสารกับไม่เช่นนั้นรัฐบาลจะใช้เครือข่ายสื่อสารของรัฐและเครือข่ายที่เป็นสมุนบริวารในมือใส่ร้ายมวลมหาประชาชนอีก
เราจะยอมไม่เกิดเช่นนั้นไม่ได้ครับพี่น้องครับใน9 ขบวนที่จะเดินวันพรุ่งนี้จะแบ่งออกเป็น8+1คำว่า8+1หมายความว่ามี8 ขบวนที่ออกจากถนนราชดำเนินและมี1 ขบวนไปตั้งอยู่ที่หน้าหอศิลป์แยกปทุมวันครับพี่น้องในส่วนที่หน้าหอศิลป์นำโดยพุทธิพงศ์ที่นั่นนัดกัน9 โมง10 โมง 45ออกมุ่งหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติและไม่น่าเชื่อครับพี่น้องที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เราจะเคลื่อนขบวนเดินอารยะไปพรุ่งนี้เพื่อควบคุมพื้นที่มีคนไปอยู่หน้าสำนักงานตั้งแต่คืนนี้แล้วครับพี่น้องอีก8 ขบวนที่เหลือในวันพรุ่งนี้พี่น้องจะเห็นรถเครื่องเสียงขนาดใหญ่จอดเป็นระยะและติดป้ายมีเลข1 2 3 4 5จนถึง8วันพรุ่งนี้เรานัดพี่น้องพร้อมที่นี่9 โมงเช้าผมจะเอาแกนนำที่นำ8 ขบวนมายืนบนนี้แล้วจะบอกว่าขบวนที่1 2 3ไปไหนบ้างให้พี่น้องได้เลือกตามที่ตัวเองคาดหมายเอาไว้ครับพี่น้องขบวนการเดินอารยะที่ต้องการผู้กล้าเข้มแข็งแข็งแกร่งมากที่สุดนั่นคือขบวนที่จะต้องเคลื่อนไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับและที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลนี่เองที่เราจะประสานกับมวลชนที่เคลื่อนมาจากอีก1 ที่แล้วขยายพื้นที่ควบคุมจากบัญชาการตำรวจนครบาลไปกระทรวงศึกษาและกองกำลังตำรวจที่อยู่บริเวณนั้นทั้งหมดครับพี่น้องขบวนที่1ไปสำนักงานตำรวจพร้อมกันที่หน้าหอศิลป์ขบวนที่2ไปกองบัญชาการตำรวจนครบาลเริ่มต้นที่นี่ขบวนที่3ไปกระทรวงแรงงานของเฉลิมอยู่บำรุงครับขบวนนี้จะเริ่มจากที่นี่คนซึ่งจะพาพี่น้องเป็นแกนนำไปคือคุณอิสระสมชัยไปมาแล้วครั้งหนึ่งรู้ทางดีขบวนที่4แค่ประกาศชื่อคนนำกับคณะก็สุดยอดแล้วขบวนนี้จะไปกระทรวงมหาดไทยนำโดยสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ทั้งหมดครับพี่น้องผมจึงขอนัดหมายสมาชิกสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ทั้งหมดพรุ่งนี้9 โมงพร้อมที่ราชดำเนิน10 โมง 45เคลื่อนเป้าหมายมหาดไทยจบไปแล้ว4 ขบวนเหลืออีก5 ขบวนคืนนี้เฉลิมตั้งใจฟังแล้วกูไม่บอกมึง
เราต้องทำให้ตำรวจจัดกำลังไม่ถูกอีก5 ขบวนประกาศพรุ่งนี้ก่อนออกเดินทางครับพี่น้องใครจะไปรู้ครับยิ่งลักษณ์ไม่ได้นอนบ้านพักที่รามอินทราแล้วมาเช่าโรงแรมอยู่แถวสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้ารู้ระวังตัวไว้ให้ดีประกาศเปิดเผย4เป้าหมายที่อุบเอาไว้อีก5แต่จะเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับในทุกขบวนที่ไปนั้นเราต้องมีจำนวนคนที่เฉลี่ยไม่ห่างกันมากนักดังนั้นวันพรุ่งนี้เมื่อประกาศจัดขบวนไปแล้วขบวนไหนที่อาจจะต้องการพี่น้องเพิ่มเติมมาได้แต่พี่น้องในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ไม่ได้มาราชดำเนินรู้เป้าหมายดูทางทีวีไปแล้วไปประจำที่ตรงนั้นได้เลยครับไปรอที่นั่นครับภารกิจต่อมาเมื่อคืนนี้ทั้งคืนและวันนี้ทั้งวันมีการระดมกำลังตำรวจจากทั่วประเทศเข้ามาอยู่ในหลายจุดในกรุงเทพมหานครตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้พี่น้องมวลมหาชนที่อยู่ทางบ้านมีรถยนต์รถจักรยานยนต์รถจักรยานรถเข็นทุกชนิดจับตามองกำลังอยู่ที่ไหนใช้โมเดลพระราม 6พหลโยธินปิดล้อมไม่ให้เคลื่อนไหวทุกที่ทั่วกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นสนามสุพัชราไสยสนามหลวงหรือที่อื่นก็ตามเพราะรถตำรวจที่ถูกระดมจากต่างจังหวัดส่วนใหญ่ขับรถในถนนกรุงเทพไม่เป็นต้องให้จอดอยู่กับที่ทำได้มากเท่าไหร่การดำเนินการของตำรวจที่สุ่มเสี่ยงจะเข้าด้วยช่วยเหลือกับมวลชนอันธพาลของรัฐบาลมากันแกล้งพลเมืองดีโอกาสอันตรายเหล่านั้นจะลดลงทุกขณะที่เราออกไปช่วยกันครับพี่น้องและข้อชี้แจงสำคัญสุดท้ายในการเคลื่อนขบวนทุกขบวนในวันพรุ่งนี้เดินทางสำรวจตัวเองให้พร้อมจะรองเท้าผ้าใบจะเป้อาหารน้ำ2 ขวดอย่างที่ว่าใครจะไปร่วมทำเนียบใครจะไปบชน.เตรียมเพิ่มไปสักนิดผ้าขนหนูเอาไว้เช็ดเหงื่อครับพี่น้องแต่หลักการใหญ่ในการเดินอารยะพรุ่งนี้คืออหิงสาสงบสันติเปิดเผยปราศจากอาวุธครับพี่น้องเราจะเดินอย่างสงบอดทนต่อการยั่วยุทั้งมวลไม่มีการไปยั่วยุเจ้าหน้าที่ขอให้ทุกคนที่ไปทุกขบวนฟังการประกาศของแกนนำและไม่มีการดำเนินการนอกเหนือมติที่แกนนำจะดำเนินการรับปากได้ไหมครับพี่น้องข้อควรคิดประการสำคัญวิธีการของรัฐบาลชั่วจะพยายามส่งคนเข้ามาปะปนกับกลุ่มพวกเราแล้วยุแย่ให้ใช้ความรุนแรงเช่นบุกเข้าไปเลยปีนเลยเอาก้อนหินเอาของมีคมขว้างใครพบเห็นเช่นนั้นแปลว่ากำลังเจอวิชามาร
ขอให้ดำเนินการควบคุมตัวไว้ก่อนเพราะพวกเราเป็นพลเมืองดีครับพี่น้องเราไม่มีแนวทางในการสร้างความรุนแรงใดๆ31 วันที่ผ่านมานี้ไม่มีเหตุรุนแรงบาดเจ็บล้มตายทุกอย่างเดินหน้ามาขาวสะอาดตลอดต้องชนะอย่างขาวสะอาดครับพี่น้องขอจงสะสมพลังใจความเชื่อมั่นอุดมการณ์สิ่งที่เรายึดมั่นแนวทางที่เราเดินมาตลอดเชื่อมั่นในตัวเองลุกขึ้นพ้นจากความกลัวลุกขึ้นสู้และขจัดระบอบทักษิณในวันแห่งชัยชนะของมวลมหาประชาชนร่วมกันครับพี่น้องขอบพระคุณครับขอบคุณมากค่ะพี่จ่าที่โกรธหลงตายค่ะขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะคงได้ทราบรายละเอียดกันแล้วนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องทำอะไรทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะพรุ่งนี้ใครที่จะออกไปของมวลมหาประชาชนและอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องทุกท่านว่าอยากให้พี่น้องอดทนมุ่งมั่นในภารกิจที่พวกเราได้มีการซักซ้อมและตกลงกันไปแล้วโดยแกนนำหลักสุเทพเทือกสุบรรณพี่น้องยืนยันกับเราอีกครั้งนะครับสิ่งที่พวกเราจะต้องทำจากนี้ไปเรารู้ดีครับว่าจะต้องเจออุปสรรคและปัญหาพอสมควรยกตัวอย่างเช่นกรณีที่เราได้ทราบกันแล้วว่ามีปัญหาเกิดขึ้นที่ถนนรามคำแหงมีการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มคนเสื้อแดงและนิสิตนักศึกษารามคำแหงพี่น้องอย่าคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญว่าการกระทบกระแทกกันนั้นเป็นเรื่องบังเอิญอยากกราบเรียนพี่น้องที่เคารพทุกท่านว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเป็นยุทธศาสตร์และกระบวนการที่พวกเสื้อแดงตั้งใจทำเพื่อให้ภารกิจของเราในวันพรุ่งนี้ไม่สำเร็จผมถึงต้องกราบเรียนพี่น้องทั้งที่นี่และอยู่ทางบ้านว่าเราต้องยึดมั่นเราต้องอดทนเรารู้ว่าเขาใช้ทุกรูปแบบทุกกระบวนการในการทำลายนี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ารัฐบาลนี้ไอ้พวกขี้ข้าทั้งหลายเริ่มกลัวขาสั่นกันหมดแล้วแต่เราไม่แปลกใจชุดนี้ไม่เคยทำอะไรอยู่ภายใต้กติกาแม้แต่อย่างเดียวแล้วก็เพิ่งนึกได้เหมือนกันว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิงแต่แปลกใจที่คณะรัฐบาลทั้งหมดวันนี้พร้อมใจกันใส่กระโปรงกันหมดแล้วเพราะเรายืนยันมาตลอดแกนนำสุเทพเทือกสุบรรณและเครือข่ายทั้งหมดได้ขึ้นเวทีเมื่อวานนี้เปิดหน้าโปร่งใสเปิดแนวทางว่ามีการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้ในวันนี้ที่ไหนบ้างแบบใดสถานที่ใดกี่โมงและยืนยันว่าจะเป็นการต่อสู้โดยมวลมหาประชาชนโดยสงบสันติอหิงสาถามว่าวันนี้กลัวอะไรกันนักหนา
นี่คือสัญญาณบอกเหตุพี่น้องครับ นี่คือสัญญาณบอกเหตุว่า ความกลัวและความพ่ายแพ้ของระบอบทักษิณกำลังจะมาถึงแล้ว แต่ผมต้องกราบเรียนพี่น้องอีกครั้งหนึ่งให้ชัดเจนว่า มุ่งหมายจุดมุ่งหมายของเราในวันพรุ่งนี้ เราต้องแน่วแน่ มุ่งมั่น อดทน และมีความพร้อมเพรียงและเป็นเอกภาพพี่น้องครับ ถ้าเราไม่มุ่งมั่น ถ้าเรายังคิดอยู่ว่ากระบวนการต่างๆในการทำลายความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนั้น พรุ่งนี้เราจะประกาศชัยชนะร่วมกันมีอย่างเดียว พวกเราต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียว มุ่งหน้าสู่ยุทธศาสตร์ที่เราตกลงกันไว้ แล้วเดินต่อไปพร้อมกัน พี่น้องท่านใดก็ตามทั้งที่อยู่ที่นี่ทั้งที่อยู่ทางบ้าน บางคนเป็นห่วงเพื่อนว่าเพื่อนจะออกไปที่ไหน วันนี้เป็นห่วงอยู่บ้านไม่พอแล้วรักชาติรักแผ่นดินอยู่ที่บ้านไม่ได้แล้ว ถ้าท่านไม่เดินกับพวกเราวันนี้ เราจะไม่มีวันได้ปกป้องพื้นแผ่นดินไทยของเราอีกแล้ว และก็เป็นไปตามที่แกนนำสาธิตวงศ์หนองเตยได้กล่าวเมื่อสักครู่ ว่าพี่น้องทุกคนมาด้วยมือเปล่าๆมีหัวใจมีนกหวีดก็ให้มันรู้ไปว่าตำรวจที่ไหนจะรังแกประชาชนก็ออกมาเหตุผลอีกอันที่เราจำเป็นอย่างยิ่งต้องไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ทราบมาว่าวันนี้ณเวลานี้มีการระดมเจ้าหน้าที่ในตำรวจและตำรวจระดับปฏิบัติการเป็นจำนวนหลายกองร้อยเข้าไปอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีสิ่งต่างๆครบมือแต่ถามพี่น้องทุกคนว่าเราไปกันเยอะๆมันไม่กล้าทำอะไรประชาชนแน่นอนเพราะผมเรียนย้ำทุกท่านตลอดเวลาว่าแนวทางของเรามาด้วยมือเปล่าๆเรามาด้วยหัวใจเรามาตามสิทธิ์ของความเป็นคนไทยและเราก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าตำรวจทุกคนเมื่อก้าวออกจากการปฏิบัติหน้าที่กลับบ้านลูกเมียของเขาก็คือประชาชนคนไทยเหมือนกันดังนั้นพี่น้องครับพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญในทุกๆจุดภารกิจและเป้าหมายที่แกนนำได้ประกาศไปก่อนหน้านี้พวกเราอยู่ที่ไหนตั้งใจไปที่ไหนไปเลยพี่น้องไม่ต้องลังเลถ้าลังเลจะไม่มีเวลาให้เสียใจอีกต่อไปแล้วผมกราบเรียนว่าตลอดระยะเวลา30 กว่าวันที่พวกเรายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องมาพวกเราทำงานด้วยกันมามวลมหาประชาชนออกมากันในทุกๆครั้งที่เรามีการได้นัดหมายกันหลายๆคนพยายามจะบอกว่าเมื่อไรเวลาไหนถึงเวลาหรือยังในวันพรุ่งนี้ถึงเวลาแล้วพี่น้องครับที่ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินไทยคนทุกรุ่นทุกวัยไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวไม่ว่าจะเป็นคนทำงานไม่ว่าจะเป็นข้าราชการผมเรียนว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่มีความหมายที่สุดของพี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วเราจะได้ออกมาประกาศชัยชนะด้วยกันพี่น้องครับผมกราบเรียนพี่น้องทั่วประเทศไทยว่า
ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย ภารกิจของเรายังมั่นไว้อย่าให้ปัญหาต่างๆอุปสรรคหรือแม้แต่แผนการของพวกคนที่เป็นขี้ข้าวางแผนเพื่อจะล้มล้างและทำลายเป้าหมายของเราในวันพรุ่งนี้พี่น้องอย่าไปเชื่อพรุ่งนี้เราต้องรวมใจพร้อมกันยุทธศาสตร์เหมือนเดิมไม่ว่ามันจะกวนสัญญาณอย่างไรก็ตามถ้าพี่น้องที่มีปัญหาในการรับชมตั้งแต่แกนนำคุณสุเทพเทือกสุบรรณได้พบกับพี่น้องไปแล้วเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะนาทีนั้นจนถึงนาทีนี้พี่น้องที่ได้ยินข้อความข้อมูลว่าเรายังยืนยันเหมือนเดิมพี่น้องต้องส่งต่อๆกันบอกต่อๆกันว่าพรุ่งนี้เป้าหมายทุกอย่างเหมือนเดิมพร้อมหน้าปฏิบัติได้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับจากวินาทีนี้เป็นต้นไปใครมีเพื่อนที่ทำงานมีคนรักคนรู้จักผมเชื่อว่าการสื่อสารของพวกเราไม่ว่าจะทางใดก็ตามจะสามารถบอกรายละเอียดและยืนยันชัดเจนให้พี่น้องประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินว่าในวันที่1 ธันวาคมพรุ่งนี้45 นาทีพร้อมกันและแกนนำอีกท่านหนึ่งวิทยาแก้วพระใดก็มาพี่น้องและบอกรายละเอียดทั้งหมดพบกับวิทยาแก้วพระใดพี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพเพื่อนคนหนุ่มสาวที่รักครับ31 วัน31 คืนที่เราอยู่ด้วยกันภายใต้หลักการที่ผมคณะแกนนำทั้งหมดได้กราบเรียนกับพี่น้องมาโดยตลอดว่าเราจะใช้วิธีการอารยะขัดขืนเราจะต่อสู้แบบอหิงสาเราจะต่อสู้ภายใต้กรอบของกฎหมายรัฐธรรมนูญเราจะก้าวไปด้วยกันด้วยวิธีการนั้นสันติและวันนี้จนถึงนาทีนี้ต้องตอกย้ำกับตัวเองตลอดนะครับว่าเราคือคนดีเราจะมาร่วมกันสร้างความดีให้ปรากฏกับบ้านเมืองการต่อสู้การชุมนุมของพี่น้องทุกเวทีไม่ว่าที่ราชดำเนินไม่ว่าที่กระทรวงการคลังหรือไม่ว่าที่ศูนย์ราชการรวมตลอดถึงมวลมหาประชาชนทั่วประเทศไทยเราจะอยู่ใต้กติกาเดียวกันครับว่าเราจะเดินแนวทางอหิงสาไม่ใช้ความรุนแรงเราจะไปด้วย2 มือเปล่าและด้วยจิตใจที่รักความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นการก้าวเดินพรุ่งนี้จะเป็นก้าวเดินที่ตอกย้ำว่าพวกเราคนดีทุกคนจะร่วมกันก้าวเดินไปด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์อหิงสาและสันติวิธีพี่น้องครับขออนุญาตนัดหมายกับพี่น้องที่ติดตามรายการอยู่ทางโทรทัศน์ทุกท่านกับพี่น้องมวลมหาประชาชนที่อยู่หน้ากระทรวงการคลังแห่งนี้พรุ่งนี้พวกเรามีนัดหมายเจอกันที่นี่ครับตั้งแต่9 โมงเช้าทุกคนก็เตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อมของมาแต่ละคนยกเว้นครับห้ามพกพาอาวุธมาทุกอย่างแม้แต่หนังสติ๊กก็ไม่ต้องเอามาเพราะโดนเข้าไปแล้วครับประกันตัว 30,000 กับหนังสติ๊กครับมาแบบที่คุณนิติธรได้พูดเลยครับสวมรองเท้าผ้าใบสบายๆกับหัวใจถึงแล้วมาเจอกันที่นี่ที่กระทรวงการคลังเรามีภารกิจครับว่าเราจะเข้าไปควบคุมกรมประชาสัมพันธ์และเนื่องจากว่าบริเวณที่เราชุมนุมอยู่กระทรวงการคลังครับกับกรมประชาสัมพันธ์นี้
ใกล้ชิดกันมาก แค่เดินข้ามรั้วก็ถึง เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นของขวัญให้กับมวลมหาประชาชนทั้งประเทศ ขบวนของเราจะเคลื่อนเป็นขบวนแรกสุดครับ เราจะออกเดินเมื่อเวลา 9:58 นาทีครับจะควบคุมมาท่านการทั้งหมดออกจากกรมครับให้เสร็จตามเวลานะครับ เขาได้รับเสียงข้างมาก ใจ ชมแบบ ไกลครับ แต่การปกครอง